นี่คืออีกหนึ่งเทคนิคนะพูดแล้วคนลุกเลยโอ้ยดีใจวันนี้เป็นครั้งที่7นะคะวันที่29มีนาคม2022จนถึงวันนี้เนี่ยอีก2วันจะครบรอบที่เรามาเรียนปริญญาเอก4 ปีเล่มยังไม่เสร็จเลยแต่ว่าเราก็จะซ้อมเพื่อสอบVIVAละพูดสั้นๆว่าVIVAคืออะไรVIVAคือการสอบหลังจากที่มันเป็นการสอบจบหลังจากที่เราส่งเล่มตีสิทธิ์ของเราไปเรียบร้อยแล้วนะคะโดยที่จะมีกรรมการมาเป็นผู้ถามคำถามแล้วก็เราจะต้องตอบคำถามเรื่องเกี่ยวกับวิทยานิพนธ์นี่แหละแล้วเวลาเราเขียนเนี่ยบางทีเราเขียนนะเราคิดอยู่ในหัวใช่ไหมแต่ว่าเราไม่ได้ฝึกพูดอะไรเงี้ยแล้วเวลาสอบจริงๆอ่ะมันคือการสอบพูดอาจจะมีการดูเล่มได้บ้างจริงกรรมการเขาอ่านเล่มอยู่แล้วนะคะแต่ว่าคือมันก็มีความจำเป็นที่เราจะต้องพูดเรื่องเนี้ยที่เราควรจะรู้ดีที่สุดเราจะเป็นเอ็กซ์เพรสบนโลกใบนี้ในเรื่องนี้เนี่ยให้คล่องที่สุดแล้วก็เลยกลายเป็นว่านั่นคือที่มาของการฝึกทั้งหมดในซีรีส์นี้วันนี้เราลืมนึกไปเลยนะว่าตั้งแต่เราฝึกมาเนี่ยเราโดยทั่วไปเรามักจะตกม้าตายในการทำวิจัยไม่ใช่ในการแนะนำตัวก่อนดังนั้นเราจะเริ่มฝึกแนะนำตัววันนี้นะคะแล้วก็เราจะอ่าน abstract เหมือนเดิมแล้วก็จะพูดถึง motivation อีกครั้งหนึ่ง abstract เนี่ยคิดว่าเดี๋ยวหลังจากวันนี้จะแบบจะระยะค่อยๆห่างไปแล้วจะฝึกน้อยลงแต่ว่า motivation เราต้องฝึกเยอะขึ้นแล้วก็แนะนำตัวเนี่ยก็จะฝึกเรื่อยๆเมื่อกี้เนี่ยเพิ่งคิดออกก่อนจะซ้อมเลยนะดังนั้นเนี่ยเราจะแบบ เราจะไม่ได้เตรียม แนะนำตัวเองมาเลยนะโอเคเราจะพูด hello แล้วกันเนาะ hello my name is Ansuthi Wattanapriksuttwan I am the 4th year student in applied linguistics a 4th year PhD student in applied linguistics at University of York but prior studying at York I was a lecturer in Thailand teaching English to speakers of other languages speakers of the foreign languages oh my Hello, my name is Hi. Hello, I'm Ansuthi Wattanapriksuttwan, the 4th year PhD student at the in applied linguistics at the Department of Education, University of York. Prior studying at York, I was a lecturer of English teaching in Thailand before at a university. And It's very nice to meet you today. ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูวิดีโอแล้วก็คอมเมนต์ตัวเองอีกรอบหนึ่งโอเคถ้างั้นเราจะมาเริ่มกันที่แอปเมื่อกี้เราพูดอะไรไปบ้างนะแนะนำตัวก็ทำอะไรมาตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหนเรียนอยู่อะไรสาขาอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ก่อนหน้าที่จะมาเรียนเนี่ยทำอะไรอยู่ก็ต้องพูดให้เขารู้นิดนึงว่าแบ็คกราวด์ของเราอะไรเราคิดว่าอย่างนั้นนะมา abstract。The impact of dialogic teaching in higher education in Thailand. Drawing on social-cultural theories, a substantial body of research into dialogic teaching has been carried out in the Western school settings. This study builds on a large-scale dialogic teaching intervention studies carried out by Alexander Hartman and Hartman 2017 in UK primary schools. The current study replicates with some adaptation this UK study and applies it to higher education in an eastern country, Thailand. It aims to investigate the impact of dialogic teaching on classroom processes in multidisciplinary undergraduate courses. The study involved three university lecturers of law, language education, and fishery science who participated in a 12-week professional development program consisting of 2 workshops and 5 cycles of individual video-based reflective coaching sessions. Quantitative and qualitative data were collected pre- and post-intervention using mixed methods including live classroom observations, transcripts of video-recorded teaching sessions, student questionnaires, and lecture and student group interviews. The findings showed the positive impact of dialogic teaching post-intervention in different ways and degrees across the participating lecturers and their classes. In particular, there was an important improvement in
in the classroom climate, lecturers' teaching and talk practices, quality of student talk, and the lecturer-student relationships. The other perceived positive impact included improved student language articulacy and communication skills and understanding of the course content. The study contributes to understanding of the impact of dialogic teaching on classroom processes in higher education in Thailand, thus extending the existing international body of literature in dialogic teaching. โอเคถือว่าทำได้ดีลื่นพอสมควรแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นไม่ได้ดูอ่านแล้วก็คำที่เคยพูดไปอะไรเงี้ยมันก็แบบมันจะเคยรู้สึกว่าน้ำนี่มันไหลลื่นขึ้นนะแล้วเทคนิคที่เมื่อกี้ถ้าเราสังเกตกันดีๆนะคะคือถ้าสมมติออกเสียงผิดพูดผิดไปก็คือพูดใหม่เลยไม่ต้อง sorry นะคะในการพรีเซนต์ก็พูดไปเลยเท่านั้นเองแล้วก็เหมือนพอเราอ่านหลายๆรอบจำฟังหลายๆรอบแล้วเนี่ยคือแบบโครงสร้างมันก็เริ่มอยู่ในหัวแล้วว่าเราต้องพูดถึงเรื่องนี้จริงๆมันมี structure ของมันอยู่นะการเขียน abstract นะคะเดี๋ยวเราจะมาลองข้ามไปพูดอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ motivation ในการทำวิจัยในครั้งนี้หรือว่าแรงบันดาลแรงจูงใจเนาะใช้คำว่าแรงจูงใจไม่ใช่แรงบันดาลใจนะคะแรงบันดาลใจคือคำว่า inspiration okay as a lecturer back in Thailand I found a persisting problem which later became a life goal and motivation to pursue as a researcher as a PhD researcher at York. At university, I taught English to speakers of other languages and or Thai students and generally and then I found Thai students are very, very passive. But in English classes, it is very important for the students to communicate, to practice, and to use the language, let alone them speaking up in class. So it was very difficult for me. I didn't find it my students were basically or generally very passive. They were quiet in class. It was very difficult for me to get them to talk, even to answer very simple questions in the textbooks. And then I thought it was a really big problem because every single time for 2 hours or 3 hours, it was only me speaking in class, which will not help them develop their communication skills, which is the goal of courses that I taught back then. So as a lecturer, I tried using different strategies, different methods, different techniques and approaches, hoping that I'll get my student to talk in class. Yeah, but then most of the time, the answer that I got to my questions was silence. So this problem has become my goal, this problem or having this lingering unsolved mystery back then. I thought it could be something that I wanted to do when it comes to conducting a study for my PhD, to find a way to solve this problem, to find a way that perhaps I can help. To find a way to solve this problem because it will benefit me. And then after arriving in the UK, I needed to do another proposal and I read extensively and I found dialogic teaching. And it was very, very convincing. It was very effective in the UK settings and then other countries in many parts of the world. So I thought this could be a solution for my problem. So I learned a lot more about dialogic teaching and I thought I would give it a try conducting an intervention study back in my home country, Thailand. โอ้ยดีใจโอ้ยมันยังไม่ดี100%อะแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดมันก็แบบคือดีขึ้นอะแล้วรู้สึกว่าพอนี่คืออีกหนึ่งเทคนิคนะอะไรก็ตามที่พูดแล้วคนลุกเลยคือแบบคือหลายวันที่ผ่านมาคือเราก็เขียนโน้ตนี่เรามีโน้ตนะเมื่อกี้ถ้าสมมติเห็นที่มองก็คือมีโน้ตนะคะแต่ว่าหลักๆแล้วก็คือสปีดมันทำให้เราแบบดีขึ้นนะพอเราใจเย็นลงค่อยๆคิดไปอะไรเงี้ย
มันก็จะดีขึ้นเพราะว่าโดยรวมแล้วถึงแม้โครงสร้างมันจะมีอยู่ตรงนี้จริงแต่เราไม่ได้ยึดติดกับโครงสร้างเป๊ะ100%ไม่ได้อ่าน100%แล้วคือเทคนิคเนี้ยเอาไปใช้กับการ presentation ได้หมดเลยเหมือนเรารู้แก่นอยู่แล้วว่าเราจะพูดเหมือนเมื่อกี้ถ้าเราฟังดีๆนะคะ motivation ของเราก็คือมันจะมีเราอยากเล่าย้อนตอนที่เป็นอาจารย์เนาะมันก็จะไปเชื่อมโยงกับตอนที่เราเป็นself introduction เมื่อตอนแรกนะคะแล้วก็เราปัญหาของเราคืออะไรแล้วทำไมมันถึงรู้สึกว่าเราอยากจะเอาเรื่องนี้มาแก้อะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยๆย้อนกลับไปมันจะต่างจากเมื่อวานกับเมื่อวานซืนตรงที่ว่าเราเล่าค่อนข้างละเอียดว่ามันเกิดอะไรขึ้นไอ้ปัญหาที่เราเจอเนี่ยมันแล้วทำไมมันถึงเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเราอยากจะให้นักเรียนพูดในห้องเพราะไม่งั้นเขาจะไม่ได้ฝึกสกิลอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าวันนี้ตัวเองทำได้ดีขึ้น ดีใจโอ้ยโอเควันนี้10 นาทีละเดี๋ยวก็คงจะทำให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆอีกก็ขอบคุณที่ค่อยๆฝึกมาเรื่อยๆวันนี้เอาสักคำหนึ่งแล้วกันเนาะ เอาสัก2 คำแล้วกันสำหรับคนที่ดูมาถึงตอนนี้นะคะคำว่าคำนี้3 คำดีกว่าเปลี่ยนใจอยู่ตลอดเวลา เมื่อวานเรามีคำว่า primary ไปแล้วเนาะวันนี้เราจะมีคำว่าที่เป็นการศึกษาระดับการศึกษาเหมือนกันนะคะที่เมืองไทยใช้คันบ่อยมากเลยตรงนี้ university stress อยู่ตรงที่ ver นะคะอีกครั้งหนึ่ง university อีกคำหนึ่งคำที่2อาจจะเป็นคำที่เคยรู้กันมาแล้วแต่ว่าจะสอนอีกทีนึงกันนะคะขึ้นต้นด้วยตัว e สะกดอยู่ตรงนี้นะคะ education มันไม่ใช่ edu นะแต่มันเป็น education stress อยู่ตรงที่ education เยี่ยมคำสุดท้ายสุดเอาคำว่าอะไรดีเนาะเอาคำว่าimpact แล้วกันเนาะเป็นคำที่เรื่องเป็นคีย์เวิร์ดหลักของงานวิจัยเราเลยคำนี้ฟังดีๆนะคะมันสะกดด้วย impact มันก็จะเป็นลงท้าย ct เนาะ ct มันจะแบบอันนี้คือเสียงไทยอ่านไว้ก่อนเลยนะ impact อันนี้คือแบบ exaggerated version นิดนึงหมายถึงว่าค่อนข้างยืดให้เห็นได้ชัดเจนหรือได้ยินชัดเจนว่ามันมีเสียงแบบนี้จริงๆเวลาเราไปพูดเนี่ยในประโยคอาจจะเลยแค่ impact ก็ได้นะคะแต่จริงๆมันมีเสียงอยู่ซ่อนอยู่เสมอในคำนี้นะโอเคซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ university education แล้วก็ impact stress อยู่ที่ impact นะคะโอเค thank you for watching I'll see you guys again tomorrow